ในโลกที่ไร้ซึ่งความเมตตาและในโชคชะตาที่โหดร้ายกว่าสงครามความรักที่งดงามมักถูกลิขิตให้ไม่มีวันได้พบกับความสมหวังถ้าหากเราเชื่อว่าความรักนั้นคือพรหมลิขิตแล้วชะตากรรมล่ะมันจะมีหน้าตาเป็นเช่นไรโลกแห่งยุทธภพที่เต็มไปด้วยสายลมแห่งสงครามและเงาแห่งการทรยศบีชุนมูหรือเดชคัมภีร์บีชุนมูจะพาเราย้อนกลับไปสู่ยุคที่รักแท้ต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของโชคชะตานี่คือเรื่องราวของจินฮาและซันหลีสองหัวใจที่ถูกกีดกันด้วยสายเลือดอำนาจและความแค้นภาพยนตร์เล่าถึงยุคปลายของราชวงศ์หยวนเมื่อจักรวรรดิมองโกลแผ่อำนาจครอบงำแผ่นดินจีนชาวฮั่นและชาวโคโยอพยพซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวเกาหลีต่างอยู่ภายใต้การปกครองของชนชาติมองโกลไฟแห่งการแบ่งแยกเผ่าพันธุ์และการแข่งแย่งยศถาบรรดาศักดิ์ได้เผาผลาญชีวิตผู้คนจนชีวิตมากมายถูกกลืนหายในยุคที่หัวใจและคำว่ารักแท้ไม่มีความหมายอีกต่อไปในฤดูใบไม้ผลิปีคศ1343ณเมืองยุทธศาสตร์สำคัญของจีนอย่างซานเหมฮุนเด็กหนุ่มกำพร้าชาวโคยอนามว่าจินฮาเติบโตเคียงข้างซันหลีธิดาของแม่ทัพมองโกลความผูกพันตั้งแต่วัยเยาว์ของพวกเขาค่อยๆงอกงามและพัฒนาจากมิตรภาพกลายเป็นความรักของเขาและเธอคือสิ่งเดียวที่บริสุทธิ์ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยกลิ่นเลือดจากสงครามจากคำสัญญาธรรมดากลายเป็นคำมั่นสัญญาพวกเขาสาบานว่าจะรอกันและกันไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเพียงใดหากวันหนึ่งฟ้าลิขิตให้ต้องพลัดพรากจากกันข้าก็จะฝืนชะตาเพื่อกลับมาหาเจ้าทารูกะซึ่งเป็นบิดาของซันหลีพยายามแยกทั้งสองออกจากกันโดยยกความตายของภรรยาตนเองขึ้นมาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะได้ส่งซันหลีไปอยู่ในความดูแลของตระกูลขุนนางในเมืองโซฮังถึงแม้หัวใจจะไม่รู้จักเส้นแบ่งของชาติกำเนิดแต่ในโลกที่เต็มไปด้วยการแบ่งแยกชนชั้นและศักดิ์ฐานะจึงทำให้ทั้งสองต้องพลัดพรากจากกันหลายปีต่อมาจินฮาได้รู้ความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเมื่อลุงผู้เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กได้สารภาพก่อนสิ้นลมหายใจว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นลุงแต่คืออดีตองครักษ์ของบิดาจินฮาผู้ซึ่งเคยเป็นนักดาบผู้สูงศักดิ์ก่อนจะถูกกองทัพมองโกลลอบสังหารเพื่อชิงคัมภีร์วิชากระบี่ลับบิชอนทำให้จินฮาในตอนนี้ได้พลิกชีวิตจากชายหนุ่มที่เคยเป็นเพียงเด็กกำพร้าเขากลับกลายเป็นทายาทของนักดาบที่คนทั้งแผ่นดินกำลังออกตามล่าหาตัวภายหลังการตายของลุงจินฮาเดินทางไปยังเมืองโซฮังในฐานะหัวหน้าหน่วยสายลับบิซุนที่นั่นเขาได้พบกับซันหลีอีกครั้งแต่เธอในวันนี้ถูกจับมั่นหมายกับขุนศึกผู้มีอำนาจเพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองขุนศึกผู้นั้นนามว่าจังหวางและจังหวางผู้นี้ครั้งหนึ่งเคยช่วยชีวิตจินฮาไว้จากเงื้อมมือของนักฆ่าทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาก่อเกิดเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแต่อย่างไรก็ตามความรักระหว่างจินฮาและซันหลีที่ฝังแน่นไม่เคยจางหายทำให้ทั้งคู่ยังคงลักลอบพบกันคืนหนึ่งภายใต้แสงจันทร์ทั้งคู่ก็มอบกายใจให้แก่กันแต่ความสุขนั้นก็อยู่กับพวกเขาได้ไม่นานและนั่นคือคืนสุดท้ายที่พวกเขาได้เห็นรอยยิ้มของกันและกันในเวลาต่อมาจินฮาถูกลอบทำร้ายโดยฝีมือของทารุกะและจังหวางเขาถูกยิงด้วยธนูทำให้พลัดตกจากหน้าผาซันหลีต้องกลับไปใช้ชีวิตและแต่งงานกับจังหวางชายที่นางไม่ได้รักด้วยความเชื่อที่ว่าจินฮาได้จากโลกนี้ไปแล้วแต่จินฮาไม่ตายเขาถูกช่วยเหลือโดยกลุ่มนักรบลึกลับเขารอดมาได้ด้วยปาฏิหาริย์หลังจากนั้นจินฮาคนเดิมได้ตายจากโลกใบเดิมและได้เกิดใหม่ในนามจาฮาลางนักฆ่าผู้ไร้หัวใจเขากลายเป็นหัวหน้ากองกำลังกบฏผู้เชี่ยวชาญวิชากระบี่บิชอนกระบี่แห่งเงากระบี่ที่ไร้หัวใจเขากลับมาพร้อมภารกิจของเขานั่นคือการล้างแค้นเขาซุ่มโจมตีและสังหารศัตรูทุกคนรวมถึงขุนนางมองโกลผู้มีส่วนร่วมในการสังหารพ่อแม่ของเขาเขากลายเป็นนักฆ่าไร้เงาที่ไม่มีใครหยุดได้แต่แม้จะฆ่าได้ทุกคนแต่เขากลับไม่สามารถฆ่าหัวใจตัวเองได้เลย
หัวใจของจินฮายังคงรักซันหลี เขาไม่เคยลืมเธอ ถึงแม้เขาจะฝึกฝนเพื่อเป็นนักรบ แต่เขาไม่เคยลบเธอออกจากใจได้เลย เมื่อเขาบุกเข้าสู่คฤหาสน์ของตระกูลศัตรู และได้พบกับซันหลีอีกครั้ง เธออยู่ที่นั่นในฐานะภรรยาของคนอื่น และในฐานะแม่ของลูกชายที่จินฮายังไม่รู้ในตอนนั้นว่า แท้จริงนั่นก็คือลูกชายของเขาที่เกิดกับซันหลี ทางด้านซันหลี แม้ตอนนี้นางได้กลายเป็นภรรยาของจังหวาง แต่นางไม่เคยลืมคนที่จากนางไป นางเฝ้าถามหัวใจตัวเอง ว่าหากเขายังอยู่ เขาจะยังรักนางอยู่หรือไม่ และตอนนี้เมื่อพวกเขาได้พบกันอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะคนรัก แต่ในฐานะภรรยาของคนอื่น ถึงแม้ในแววตาของทั้งสองยังมีไฟแห่งความรัก แต่ระยะทางของหัวใจนั้นห่างไกลเกินไป รักที่เคยอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อม บัดนี้กลับห่างไกลราวดั่งอยู่กันคนละขอบฟ้า ในตอนที่ทั้งสองได้พบกันอีกครั้ง นางได้พบว่าแท้จริงแล้วนอกจากนางไม่ได้ลืมเขา เขาก็ไม่เคยลืมนางเช่นกัน แต่ในโลกของพวกเขาไม่เหลือที่ให้คำว่าเราอีกต่อไป นางเอ่ยถ้อยคำด้วยน้ำตา เขายืนนิ่งไม่มีแม้คำใดๆจะพูดออกมา ความเงียบกลายเป็นประโยคสุดท้ายของความรักที่ไม่อาจเอื้อมถึงอีกต่อไป ในขณะที่ซันหลีต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับหัวใจที่ไม่เคยเปลี่ยน และในที่สุดซันหลีก็รู้ว่าไม่มีทางใดให้เดินอีกแล้ว ถึงแม้ตอนนี้นางคือภรรยาของจังหวาง แต่หัวใจนางนั้นเป็นของจินฮาเสมอ การเผชิญหน้าระหว่างจินฮาและจังหวางเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งสองต่างเป็นศัตรูที่ฟ้ากำหนดให้ต้องประลองกระบี่กัน เมื่อการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างจินฮากับจังหวางเริ่มต้นขึ้น เลือดต้องหลั่งรินและแสงกระบี่พริบพรายกลางท้องฟ้าอันมืดมน ไม่มีคำว่าผู้ชนะ มีแต่เพียงความสูญเสีย การต่อสู้ครั้งสุดท้าย โลหิตโชโลมพื้นดินทิ้งไว้แต่รอยกระบี่ที่เปื้อนเลือด ในที่สุดความรักก็ถูกทำลายโดยสงครามและอำนาจ ในช่วงสุดท้ายของภาพยนตร์ เราที่เป็นผู้ชม ได้แต่เฝ้ามองความรักของพวกเขา และอธิษฐานในใจว่า ถ้าหากพวกเขาเกิดใหม่ เราหวังว่า พวกเขาจะได้รักกันโดยไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวาง เดชคัมภีร์บีชุนมู ไม่ใช่แค่หนังแอคชั่น แต่มันคือโศกนาฏกรรมของหัวใจ ความรักที่ถูกลิขิตให้พลัดพราก แต่ยังคงงดงามและไม่ต้องการคำสัญญาใดๆ ความรักของเขาและเธอ ไม่ใช่การได้อยู่เคียงข้าง แต่คือการเฝ้ามองจากเงามืดด้วยหัวใจที่ยังรักอยู่เสมอ หากคุณชอบหนังที่มีทั้งฉากต่อสู้สุดอลังการ ความรักที่เข้มข้นและดราม่าสะเทือนใจ เดชคัมภีร์บีชุนมูคือหนังที่คุณไม่ควรพลาด สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามเอาไว้ว่า แล้วคุณล่ะ เชื่อในเรื่องของโชคชะตาหรือไม่ และนี่คือ เรื่องราวดีๆ ที่เราได้ดู และอยากนำมาเล่า ให้ทุกคนได้ฟัง